เรื่องสุดท้าย ไม่ใช่ลองสุดท้าย มีเรียนต่อป่ะมีด้วยเหรอได้ฮะงั้นเรื่องสุดท้ายก็ได้ว่าอุปกรณ์มีหลักการเดิมนะครับ ก็คือ พิกัดบอกว่ากินไฟเท่าไหร่ พิกัดบอกว่ากินไฟเท่าไหร่ เป็นความร้อนจริงๆไม่ถึงพิกัดโอเคไหมครับมันจะต้องคูณสิ่งที่เรียกว่า operating factor diversity factor แล้วแต่เราจะเรียก utilization factor เราเรียกได้หลายอย่างตัวอย่างเช่นเห็นอันนี้ไหมครับอันนี้คืออุปกรณ์ใช่ไหมอันนี้คือค่าพิกัดใช่ไหมครับส่วนความร้อนที่ปล่อยจริงอ่ะเป็นอันนี้ให้สังเกตตัวอย่างเดียวก็ได้นะครับอันนี้เป็นหม้อต้มกาแฟใช่ไหมฉลากบอกว่ากินไฟ 2,240 วัตต์นะครับแต่ว่าของจริงอ่ะมันเป็นความร้อน900 sensible นะครับแล้วก็ latent 220เพราะฉะนั้นรวมกันก็ได้ 1,120สังเกตว่ามันจะไม่เต็มใช่ไหมถูกไหมครับมันจะไม่เต็มนะเพราะฉะนั้นก็เวลาเราคิดความร้อนจากอุปกรณ์น่ะเราจะต้องเผื่อเรื่อง operating factor ตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันกินไม่เต็มพิกัดโอเคไหมเวลาผมออกข้อสอบผมก็ดูตรงนี้นะนึกออกไหมสมมติโจทย์ในข้อสอบผมให้ลิสต์รายการอุปกรณ์เต็มเลยนึกออกไหมบอกว่าอันนี้เท่านั้นวัตต์เท่านี้วัตต์ถ้าเกิดนักเรียนแบบพาซื่อคือเอาวัตต์ทั้งหมดไปคิดเป็นความร้อนหมดเลยครูก็หักคะแนนนึกออกไหมครับเพราะว่าถือว่าคุยกันแล้วว่าไม่เห็นมาดูเรื่อง diversity factor เลยว่ามันใช้ไม่เต็มพิกัดนะโว้ยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ของที่เขาทำเอาไว้เนี่ยมีอีกเยอะแยะเลยนะครับอยู่ในเนี้ยอยู่ใน handbook fundamental เนี่ยนะครับมีอีกเต็มเลยเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็เรทเต้เป็นเท่านี้แต่ว่าปล่อยจริงๆเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะไม่เท่ากันนะปล่อยไม่เต็มเพราะว่ามันไม่ได้เดินพีคตลอดเวลานะครับจบแล้วจริงๆมีอีกอันนะผมพูดเป็นเชิงหลักการได้ไหมอุปกรณ์อีกกลุ่มหนึ่งมันจะเป็นตัวนี้นะครับอุปกรณ์ในกลุ่มหนึ่งอ่ะมันเป็นมอเตอร์ถามว่ามอเตอร์สำคัญยังไงนะครับหน้านี้นะหน้า116เนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์เนี่ยสำคัญยังไงอ่ะผมพามาดูตารางเลยนะผมพามาดูตารางนี้นะขนาดของมอเตอร์นะครับมันกินไฟเท่าไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นเขาจะคิดว่ามันกลายเป็นความร้อนทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีข้อคิดอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับมอเตอร์เนี่ยมันประกอบด้วย2ส่วนนะคือตัวมอเตอร์กับตัวเครื่องจักรนะครับมอเตอร์ประกอบด้วย2ส่วนนะมอเตอร์กับเครื่องจักรนะครับผมวาดรูปแบบนี้นะมอเตอร์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นพัดลมก็ได้นะโอเคนะมองแบบนี้นะกินไฟ100%พลังงาน100%เนี้ยวิ่งไปที่พัดลมเท่าไหร่ครับกี่เปอร์เซ็นต์กินไฟที่มอเตอร์100%พลังงานที่ส่งไปที่พัดลมกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเขียนแบบนี้เข้าใจไหมครับเช่นพัดลมตัวนี้มีประสิทธิภาพ80%แปลว่าอะไรมันกินไฟ100กลายเป็นพลังงานเอาท์พุตตอนสุดท้ายแค่80อย่างนี้เก็ตไหมอย่างนี้เก็ตไหมครับทีนี้วิธีคิดโหลดในตารางนี้ทั้งหมดเลยนะมันอยู่บนฐานความคิดแบบนี้นะครับฟังดีๆนะถ้าเกิดอุปกรณ์ทั้งหมดนี้อยู่ในห้องแอร์ทั้ง100%ที่มันกินเข้าไปเป็นโหลดทั้งหมดเลยมี3กรณีนะนี่คือกรณีแรกนะถ้าทั้งพัดลมกับมอเตอร์คือถ้าทั้งเครื่องจักรและมอเตอร์อยู่ในห้องแอร์ทั้งหมดมันกินไฟเท่าไหร่กลายเป็นโหลดความร้อนทั้งหมดจบโอเคไหมนี่กรณีที่1กรณีที่2ถ้าเกิดเฉพาะมอเตอร์อยู่ในห้องแอร์แต่เครื่องจักรอยู่นอกห้องแอร์คิดความร้อนเท่าไหร่คิดเฉพาะมอเตอร์นะพลังงานที่อยู่ที่มอเตอร์คือ1ลบประสิทธิภาพ
นึกออกไหมเช่นเมื่อกี้สมมติถ้าพัดลมเราทั้งระบบอะประสิทธิภาพ 80%แปลว่าพลังงานค้างอยู่ที่มอเตอร์ 20แล้วก็ไปอยู่ที่พัดลม 80โอเคนะถ้าเกิดเฉพาะมอเตอร์อยู่ในห้องแอร์คิดเฉพาะ 20%ที่เป็นโหลดตามทันไหมครับกลับกันถ้าเป็นเครื่องจักรอยู่ในห้องแอร์แต่มอเตอร์แม่งยื่นออกไปข้างนอกอยู่นอกห้องคิด 80%โอเคไหมครับคิดที่ประสิทธิภาพเก็ตไหมยังดูงงๆคือตรงเนี้ยมันก็พลังงานที่อยู่ตรงเนี้ยครับมันก็จะเป็นประสิทธิภาพเป็นn% อ่ะของ100%อ่ะส่วนพลังงานที่ค้างอยู่ที่มอเตอร์ก็คือ1 ลบประสิทธิภาพอ่ะนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็คืออะไรอยู่ในห้องแอร์คิดเฉพาะแค่นั้นอ่ะถ้าอยู่ทั้งหมดก็คิด100%ถ้าอยู่ตรงเฉพาะถ้าเครื่องจักรอยู่มอเตอร์อยู่ข้างนอกคิดเฉพาะตรงเครื่องจักรก็คือ80%แต่ถ้าอยู่ข้างในเป็นมอเตอร์ข้างนอกเครื่องจักรอยู่นอกห้องแอร์ก็คิดเฉพาะตรงมอเตอร์20%แต่เลข20-80เป็นเลขสมมุตินะครับกี่เปอร์เซ็นต์ต้องมาดูในนี้เนาะถามว่าทำไมต้องดูเรื่องนี้คุณนึกถึงพัดลมดูดคุณนึกถึงพัดลมดูดออกไหมสมมติมีพัดลมดูดอากาศติดอยู่ที่ห้องใช่ไหมครับมอเตอร์อยู่ข้างในนะแล้วพัดลมอยู่ข้างนอกนึกออกไหมครับตรงนั้นเวลาเราคิดความร้อนจากพัดลมดูดเราจะคิดเฉพาะส่วนของมอเตอร์โอเคนะผมพูดเพราะว่ามันมีกรณีแบบนี้ที่เราต้องสนใจนะจบนะขออภัยลากยาวคราวหน้าเป็นเรื่องสนุกสนานกว่านี้อีกเป็นเรื่องไซโคเมตริกประยุกต์สนุกมาก